นะวันนี้ติดตั้งกับชุด 12 นิ้วนะครับ4ประตู Revo กับชุด Exit นี่เดี๋ยวพาไปดูนี่ช่างกำลังทำการติดตั้งกันอยู่นะครับนี่ให้ดูตู้4ประตูนะครับนี่คือตู้4ประตูกับ Revo นะครับนี่สวยงามตู้ไม้อย่างหนา HMR นี่คือตู้ไม้นะครับการติดตั้งกันอยู่ครับ